คือตั้งแต่การเขียนบทแล้วเราก็คุยกับคนเขียนบทนะครับกับทีมเขียนบทบอกว่าเวลาเราเขียนบทเราควรจะมีฉากขายมีภาพจำมีไดร็อกจำอย่างเช่นฉากที่พระเอกนางเอกเจอกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกลางร่มฝ่าฝนตกมาหานางเอกกำลังนั่งเศร้าอยู่เนี่ยมันก็เป็นฉากจำฉากหนึ่งในละครเรื่องนี้จะฝันเพียงเธอให้ฉันทำได้ไหมอยากจะบอกเธอในวันที่ฝนโปรยปลายว่ามีฉันอยู่ตรงนี้ Always make you smile จะโอบกอดทุกครั้งที่ถ่ายฉากฝนนะครับก็การถ่ายทำก็จะยากขึ้นเป็นอีกเท่าตัวนะครับอย่างฉากมินิมาร์ทอย่างเงี้ยครับที่ดึกแล้วแต่ว่าพอมันมีฝนตกการจัดแสงก็ต้องเปลี่ยนไปการคอนโทรลฝนให้มันไม่ดูเป็นกระหน่ำให้มันอยู่ในมูทที่มันใช่ไม่เป็นละอองให้มันพอโดนตัวพระเอกพระนางให้พอหล่อสวยมันก็เลยมีการใช้เวลาในการถ่ายทำค่อนข้างเยอะนะครับกี่โมงแล้วนะครับตี 2 กว่าแล้วครับเราเหลือเยอะไหมวันนี้เรานี่ซีนสุดท้ายแล้วครับผมวันนี้แล้วเราก็เจอกัน5 ชั่วโมงเราจะเจอกันอีกรอบฉากที่เข้าพระเข้านางแล้วภาพออกมาสวยส่วนใหญ่จะเป็นฉากฝนตกนั้นเลยผมก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันมันอาจจะเป็นมูดแอนโทนของละครของฉากนั้นว่ามันควรจะออกแนวเศร้าๆนิดนึงหรือว่าเหงาฝนก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันออกมาดูดีจะโอบกอดเธอเอาไว้ฉันจะบอกรักเพียงเธอจะฝันเพียงเธอว่า